สวัสดีค่ะชื่อนางสาวกัลยามีนาค่ะรหัสนักศึกษา635111037วันนี้จะมาฝึกออกเสียงพยัญชนะและสระในภาษาจีนค่ะบัวพัวมัวฟัวเตอเธอเนเลกะเฮเฮจีซีซีจีซีซีรือจือซือซืออีอูค่ะต่อไปก็จะเป็นสระนะคะอาโอเออีอูอี